รายการฟินปากจะพาคุณไปชมวิดีโอที่รวม3อย่างใน1เดียวคุณสามารถเรียนรู้วิธีการทำเค้กช็อกโกแลตมิ้นท์ทาร์ตโอรีโอและการเปลี่ยนเค้กวานิลลาธรรมดาให้กลายเป็นเค้กที่ดูเป็นมืออาชีพด้วยเคล็ดลับการแต่งเค้กแบบเท่ๆเรามาเริ่มกันเลยดีไหม